สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ GMMTV Special Talk Pride 2024 ค่ะเรายังอยู่ในเดือนมิถุนายนนะคะทั่วโลกก็ถือว่าเป็น Pride Month นะคะเป็นเดือนแห่งความภาคภูมิใจในความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เรามาเซเลบรตความหลากหลายทางเพศกันนะคะซึ่งจริงแล้วเนี่ยเรื่องราวของความหลากหลายทางเพศเนี่ยนะครับแม้ว่าโดยภาพรวมเนี่ยเราจะเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ซึ่งว่าด้วยเรื่องของวัยรุ่นเป็นหลักแต่จริงแล้วภายในเรื่องราวของวัยรุ่นเนี่ยมันก็มีมิติของความหลากหลายทางเพศซึ่งสามารถที่จะมาพูดคุยกันได้เช่นกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหลังเนี่ยซึ่งไม่ว่าจะเป็นซีรีส์วายหรือซีรีส์ยูริซึ่งกำลังจะกลายเป็นกระแสหลักแล้วเรื่องนี้มันจะสามารถเข้ามาเกี่ยวข้องกับความหลากหลายทางเพศได้อย่างไรวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะอดีตของซีรีส์วายปัจจุบันจุดตัดที่ทำให้เกิดความพึงพอใจร่วมกันและอนาคตซีรีส์วายซีรีส์ยูริเราจะทำงานร่วมกับความหลากหลายทางเพศได้อย่างไรวันนี้นะคะมีบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกับการผลิตนะคะไม่ว่าจะเป็นทางผู้กำกับผู้เขียนบทเจ้าของบทประพันธ์นักแสดงมานั่งพูดคุยกับเราวันนี้นะคะพี่เอกนะคะผู้กำกับของเราเป็นทีวีคุณเบสนะคะสวัสดีค่ะในเจ้าของบทประพันธ์นะคะซึ่งทุกคนมากๆองชองเตเนาะลาสทวายไลท์คุณบีสวัสดีนะคะคุณบีเนี่ยเป็นผู้เขียนบทโทรทัศน์ซึ่งที่ผ่านมาแฟนผมลาสทวายไลท์นี่นะคะที่ทันพันดาวผ่านมือเราหมดแล้วนะคะทางฝากกระนูนก็จะเป็นนักแสดงซึ่งหลายๆท่านก็ได้มีโอกาสได้ร่วมแสดงในซีรีส์วายซีรีส์อยู่ดีแล้วนะคะพี่กอล์ฟน้องเลิฟน้องบิวจอนและม้าปาคินสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจริงๆแล้วผมถามนี่กันเลยจริงๆอ่ะถ้าว่าด้วยเรื่องซีรีส์ของโดยเฉพาะของ GMMTV อ่ะในช่วงต้นอ่ะเรามี Room Aloneเรามี 3VV Free ที่พี่จอดเล่นซึ่งจริงๆแล้วเราเคยมีเนื้อหาที่มันถ่ายทอดความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่กับแค่ชายหญิงมาแล้วแต่ว่าจากตรงนั้นนะมันเทิร์นมาสู่วายได้ยังไงเก๋คือจริงๆจุดเริ่มต้นของ GMMTV เองเนี่ยถ้าเป็นเรื่องแรกๆของเราน่าจะเป็นRoom Aloneที่จะเริ่มมีเรื่องของตัวละครที่เป็นชายรักชายด้วยกันซึ่งตอนนั้นมันไม่ได้เกิดจากการที่เราจะทำซีรีส์โดยโฟกัสตรงนี้หรอกเราต้องการทำเนื่องจากเราเป็นบริษัทที่มุ่งเน้นเรื่องวัยรุ่นแล้วตอนนั้นมันเป็นความแปลกใหม่แล้วเราก็คิดว่ามันมีmodern relationship แบบนี้เกิดขึ้นในสังคมนั้นอยู่จริงๆในตอนนั้นมันมีลักษณะของเรียกที่คล้ายๆคู่วายสมัยนี้เรียกว่าคู่จิ้นถ้าจำได้เมื่อประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้วจะมีคู่จิ้นที่ไม่ใช่นักแสดงจะมีลักษณะของความที่เขาเป็นแฟนกันแล้วก็มีคนชอบให้สองคนนี้อยู่ด้วยกันจะมีหลายๆคู่นะครับที่เริ่มมีกระแสตอนนั้นวัฒนธรรม BL จริงๆเป็นวัฒนธรรมที่มันคือความน่ารักความเพ้อฝันนิดๆแล้วพอมันมีอยู่ในสังคมจริงๆในตอนนั้นแล้วซีรีส์ก็เริ่มที่จะรีเฟล็กว่าเฮ้ยมันมีอย่างนี้อยู่จริงเพราะมันเป็นเรื่องใหม่ของสังคมในตอนนั้นแสดงว่าในช่วงต้นก่อนที่ GMMTV จะมาทำวายอย่างจริงจังเนี่ยไอการรีเฟล็กหรือว่าการถ่ายทอดภาพของความสัมพันธ์ที่เป็นเพศเดียวกันมันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่ามันมีเราก็ถ่ายทอดให้ดูแล้วมันเป็นเรื่องที่มันมีแล้วมันไม่มีคนพูดถึงในกระแสหลักไม่มีใครพูดถึงอยู่แล้วแน่ๆเรารู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่คือเราไม่ได้จับจ้องว่าเราต้องทำซีรีส์ชายรักชายนะหรือว่าหญิงรักหญิงอะไรก็ตามในเรื่องนั้นไม่มีทั้งชายรักชายและหญิงรักหญิงเลยแต่ว่ามันเป็นสังคมปัจจุบันที่ยังไม่มีใครพูดถึงแล้วก็เราก็เลยคิดว่าเราจะหยิบมาพูดถึงหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ค่อยๆมีแทรกมาตลอดแม้กระทั่งKiss the Series ก็จะมีคู่ของพีท9ที่เป็นเตนิวแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันนี้หรือว่า3VV Free ที่บอกไปหรือว่าเรื่องแรกๆเนี่ยมันจะมีตัวละครเหล่านี้ปิกโรมที่อยู่ในเรื่องของรุ่นพี่ Secret Love ซึ่งก็เป็นตัวละครที่เป็นตัวซัพพอร์ตแต่ว่ามันกลับได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเรามาทำงานกับมันต่อแล้วก็วัฒนธรรมของ BL หรือ Y เนี่ยมันเริ่มฝังรากแน่นมันเริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นเพราะอย่างแต่ก่อนเนี่ยซีรีส์งาน Y ไม่ว่าจะเป็นมังงะหรือว่าจะเป็นซีรีส์อะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องไม่ใช่เรื่องที่เราดูได้ง่ายๆมันเป็นเรื่องที่เราต้องแอบดูหรือเราต้องในสมัยก่อนนะใช่ในสมัยก่อนนะมันเป็นเรื่องที่เราจะไม่กล้าเปิดในโต๊ะกินข้าวหรือว่าอยู่ๆเปิดทีวีจอใหญ่ๆกินข้าวทั้งบ้านดูด้วยกันทั้งบ้านเราจะดูทั้งบ้านด้วยกันไม่ได้เหมือนโกลเด้นซองใช่มันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างส่วนตัวและเป็นเรื่องของความผ่อนคลายจากความตึงเครียดเพราะฉะนั้นเนี่ยความชื่นชอบต่องานวายในตอนต้นๆเนี่ยมันจะมีลักษณะของความที่เพอร์ซันอลมากๆแล้วก็
พอมันเริ่มที่จะมากขึ้นเรื่อยๆสัญญาณมันมากขึ้นเรื่อยๆมันแผ่ขยายไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เริ่มมีซีรีส์วายอย่างจริงจัง โอเคไผ่บื้อไปถามทางเจ้าของบทประพันธ์บ้างครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าในฝั่งของนิยายหรือว่าบทประพันธ์ที่มันมีความเป็น BL เนี่ยมันมีมาก่อนหน้านี้นานแล้ว ในช่วงที่บอกว่าวายมันยังเป็นใต้ดินอยู่เนื้อหาในนิยายวายในช่วงนั้นนะกับที่เราอ่านทุกวันเนี่ยมันเหมือนหรือต่างกันยังไงไหมอะ วายเนี่ยมันมาจากแนวคิดแบบยาโอยหรือยูริที่มองว่าเป็นเหมือนกึ่งแฟนตาซีเลย ในโลกเนี้ยผู้ชายคบกับผู้ชายได้โดยปกติ หรือว่าผู้หญิงคบกับผู้หญิงได้โดยปกติ ดังนั้นนิยายกลุ่มแรกๆหรือการ์ตูนในกลุ่มแรกๆเนี่ยตัวละครจะไม่มีอิชชูความสับสนเรื่องเพศเลย อ๋อมันมีกฎของยูนิมีกฎของจักรวาล ของโดยเฉพาะเราก็เลยเรียกว่าเนี่ย อ่ กลุ่มนี้คือ Y แต่พอมันถูกนำมาใช้ในสังคมจริงๆอ่ะมันถูกเปลี่ยนแปลงมาคือคนที่ใช้เขียน LGBT เนี่ยจริงๆเขาก็มีประเด็นทางเพศอยู่เสมอตั้งแต่ยุค 20 ปีที่แล้วเนี่ยกลับไปอ่านนิยายที่เรียกว่านิยายวายเก่าๆเนี่ยทุกคนพูดเรื่องเพศหมดแทบจะไม่มีคนไหนเลยที่เปิดมาแล้วก็มีความสุขได้โดยไม่ต้องมีอิชชูเรื่องเพศความจริงเนี่ยเราชอบบอกว่างาน Y กับงานเพศหลากหลาย LGBT เนี่ยมันแยกกันแต่ผมจะบอกว่าความจริงเนี่ยมันซ้อนทับกันมาโดยตลอดย้อนกลับมาดูซีรีส์ Y ที่เราทำกันเกือบทุกเรื่องก็มีการพูดถึงประเด็นเรื่องเพศอยู่แล้วมากน้อยแล้วแต่กันไป ดังนั้นเนี่ยพอมาถึงวันนี้เนี่ยพอมาพูดถึงกลับมาเรื่องการเลือกคอนเทนต์หรือการจะเลือกสื่อสารเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ดึงเรื่องเพศมาเป็นเรื่องหลัก เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าเรื่องเพศที่เราขับเคลื่อนในสังคมเนี่ยมันไปไกลกว่าที่ละครหรือว่าที่ซีรีส์จะมาพูดถึงได้มันไกลมากๆแล้วมันไปสู่สภาไปสู่ใดๆแล้วดังนั้นเราก็จะเลือกประเด็นที่เราคิดว่ามันอาจจะยังไม่ถูกพูดถึงหรือพูดถึงน้อยเพื่อขับเคลื่อนสังคมเช่นอย่างเรื่องล่าสุดที่ผมได้เขียนนิยายแล้วเขียนบทด้วยก็คือร้านสวายไลฟ์ภาพไหนไม่เคยลืมเราพูดคนพิการที่มีความเป็นเพศหลากหลายซึ่งผมเชื่อว่าประเด็นเนี้ยในสังคมไทยยังไม่ค่อยมีใครคิดถึงเวลาเราพูดถึงคนพิการเราจะพูดถึงความน่าสงสารแต่เราไม่เคยมองว่าเขาเป็นมนุษย์เขามีความต้องการทางเพศเหมือนกันดังนั้นเราพยายามจะยกเรื่องเพศที่ทุกคนพูดถึงเนี่ยตั้งไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็หาสับเซตเล็กๆที่เราจะสามารถเล่าเรื่องได้แล้วก็สามารถทำให้สังคมได้ประโยชน์ได้มาเล่าในงานยุคใหม่ๆของเราครับเท่าที่ฟังก็คือนิยาย BL นิยายวายเนี่ยจริงๆก็เขาก็มีประเด็นอยู่ตอนมาถามทางฝั่งคนเขียนบทโทรทัศน์ว่าแล้วเมื่อเราได้นิยายวายมาหนึ่งเรื่องเนี่ยประเด็นที่เรานำมาขยายต่อเพื่อให้มันเป็นภาพปรากฏในทีวีอะเราหยิบประเด็นตรงไหนเข้ามาบ้าง หรือเราเลือกที่จะแบบละทิ้งไหมว่าประเด็นเหล่านี้ไว้ก่อนต้องยอมรับว่าแรกๆที่เข้ามาทำเลยนะฮะเราจะติดนิสัยการทำบทแบบที่เราเคยทำมาที่เป็นชายหญิงซึ่งเราจะยึดความเอนเตอร์เทนเป็นหลักไว้ก่อนดังนั้นตอนเรื่องแรกๆที่ทำเรายังจะมองในแง่ของความเอนเตอร์เทนอย่างเดียวเก็บส่วนที่สนุกไว้ส่วนไหนไม่สนุกเราเอาออกแต่พองานมันออนแอร์ไปครับแล้วเราเห็นฟีดแบ็กของคนดูเราค้นพบว่าเขาไม่ได้คาดหวังจากคอนเทนต์ซีรีส์วายแค่ความเอนเตอร์เทนอย่างเดียวโอเคแล้วเราก็เลยทำให้เราเข้าใจแล้วเขาต้องการให้มันเป็นเรียกว่ามันเป็นกระบอกเสียงมันเป็นพื้นที่ที่สะท้อนค่านิยมใหม่ๆประมาณไปถามทางนักแสดงบ้างเพราะว่าก่อนที่เราจะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงเป็นในซีรีส์วายเนี่ยเราจะรับหน้าที่เป็นผู้ชมมาก่อนในช่วงต้นๆก่อนที่เราจะก้าวขาเข้ามาเป็นนักแสดงซีรีส์วายซีรีส์ยูริเนี่ยภาพที่เราเห็นซีรีส์วายซีรีส์ยูริในทีวีเนี่ยมันเป็นอย่างไรในความรู้สึกของเราแค่รู้สึกว่าตั้งคำถามอย่างเดียวคือทำไมซีรีส์เรื่องนี้มันถึงทำงานกับคนดูจังเลยอะไรเงี้ยคนดูชอบอะไรในซีรีส์นี้นะอะไรเงี้ยผมเคยถามพี่ว่าบางทีเขาแค่อยากดูแค่แบบวันนี้ทำงานหนักจังเลยอยากกลับบ้านมาแล้วก็นอนดูเรื่องนี้อย่างสบายใจแล้วก็หลับแล้วก็ตื่นไปทำงานมันต่อไปโอเคในแง่คนดูเราเห็นแล้วมันตอบคำถามในเรื่องอารมณ์นะในเรื่องอารมณ์เป็นหลักทางฝั่งมิวกับเลิฟป่ะคือตัวเลิฟเองไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มันดูแบบแปลกแยกจากเรื่องความรักของผู้ชายกับผู้หญิงด้วยความที่เลิฟอยู่โรงเรียนหญิงล้วนมาแล้วก็รู้สึกว่ามันก็คือเป็นหนังหลักเรื่องหนึ่งไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันคือแบบ BL หรือ GL อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะของตัวหนูเองนะคะก็เติบโตมากับอะไรแบบนี้อยู่แล้วหนูไม่ได้มองว่ามันแปลกเพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราก็คือมนุษย์เราสามารถที่จะมีความรักหรือว่าเราสามารถแชร์ได้ว่ามันคือความรักหลากหลายรูปแบบที่มันไม่ได้แปลกค่ะถ้าเกิดว่าทางมิวเลิฟเนี่ยจะมองจะเห็นว่า
BL ยูริมันตกอยู่ในแคตตากรีหนังรัก โดยไม่ได้มองว่ามันเป็นหนังรักของเพศนี้อะไรอย่าง ใช่ งี้ ใช่ใช่ ของจอร์ดอะจอร์ดเคยอยู่ใน 3BB Free ซึ่งเป็นเรื่องแรกๆซึ่งมันจะมีจำได้ว่าฉากจูบ3 คนอันลือลั่น ตอนนั้นเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย เพราะว่าตอนที่พี่โจพ่วงกับเขาส่ง reference ของเรื่องแบบหนังมาให้ดูอะไรเงี้ยจริงๆผมเองได้มีโอกาสดู ผมไม่แน่ใจว่านับเป็น Y หรือเปล่าแต่ว่า Call Me By Your Name อะครับ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมดูแล้วก็เป็นหนึ่งใน reference ของ 3BB Free แล้วในเรื่องของ relationship ของตัวละคร เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นหนังที่ดีมากหนังหนึ่งแล้วก็เรื่องความรักระหว่างผู้ชายกับผู้ชายอะไรเราก็เห็นมาอยู่แล้วเราก็มีประสบการณ์จากเพื่อนจากคนที่รู้จักมาอยู่แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้มีแบบเราไม่ได้ติดอะไร ส่วนเรื่องคาแรคเตอร์ที่เป็นไบเซ็กชวลเราก็รู้สึกว่าเราเป็นนักแสดงเราก็ต้องทำความเข้าใจให้ได้ว่าทำไมคนนี้เขาถึงรู้สึกแบบนี้กับในกรณีเคสของตัวละครผมคือทั้งสองเพศคือเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาแค่ชอบเขาอยากคุยกับใครเขาก็คุยมันไม่ได้มีข้อจำกัดครับแต่ว่าเหมือนมาร์กเลยก็คือแบบเห็นที่เริ่มตอนที่เข้ามาก็เริ่มเห็นบ้างในเรื่องของว่ามีเป็นคู่จิ้นอะไรครับก่อนหน้านี้เราจะเห็นคู่จิ้นเป็นผู้ชายกับผู้หญิงใช่ไหมครับในละครช่อง3ในกรณีที่เป็นช่อง3ช่อง7หรือว่าตัวละครที่เขาแบบมัน successful มากๆคนก็จะรู้สึกว่าอยากให้คนนี้คบกันชีวิตจริงเลยแต่เราจะเริ่มเห็นคู่จิ้นในฝั่งผู้ชายมากขึ้นตอนที่ผมเซ็นเข้า GMM มาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะตอบตอนนี้เหมือนให้ตอบทางฝั่งผู้ชมเนี่ยในสายตาผู้ชมเพราะฉะนั้น BL หรือยูริเนี่ยเป็นหนังรักเท่านั้นไม่ได้รู้สึกว่ามันมีประเด็นเรื่องของเพศใดๆเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อถามกอบจะขอให้ตอบใน2 ฝั่งคือ1ในลักษณะของผู้อ่านกับเป็นตัวแทนของ LGBTQ ก็เห็นบรรยากาศนะทั้งในเชิงวรรณกรรมทั้งในเชิงสังคมที่มองซีรีส์วายในช่วงต้นเป็นอย่างไรบ้าง คือเราก็เป็นคนเสพซีรีส์กลุ่มนี้ด้วยเหมือนกัน ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยที่เราดูดิฉันเป็นแฟนคลับตั้งแต่ยุคบิ๊กโลมนะคะ แล้วก็ดูในฐานะความเป็นเอนเตอร์เทนเมนต์ของมันนะดูเอนเตอร์เทนแล้วก็พาฝันเหมือนอย่างที่พี่เอกว่า แต่ในมุมนึงในฐานะที่เราเป็นกลุ่มเพศหลากหลาย เราเกิดมากับความรู้สึกที่ว่าเราแตกต่างหรือแปลกแยก การที่เห็นความสัมพันธ์เหล่านี้มันอยู่ในหน้าสื่อ ซึ่งเป็นหน้าสื่อหลักในเรารู้สึกว่ามันลดความแปลกแยกของตัวเองลงนะมันทำให้รู้สึกว่าแบบนี่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเรื่องปกติแล้ว คนอื่นเริ่มยอมรับได้เข้าใจมันมากขึ้น แล้วก็เอนจอยกับมันมากขึ้น อันนี้คือความรู้สึกของเรา ซึ่งในขณะที่เริ่มต้นเราดูเพื่อความเอนเตอร์เทนแต่ในขณะเดียวกันเรากำลังรู้สึกว่าสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นเนี้ยมันกำลังบอกอะไรกับสังคมมันทั้งรีเฟล็กและมันกำลังบอกด้วยเหมือนกัน Okay. ซึ่งเป็นแนวโน้มที่ดีในยุคเริ่มต้นตอนนั้น แม้จะยังมีหลายคำถามอยู่หรือยังคล้ายๆยุคต้นๆที่บางคนยังถอยห่างออกมาว่าใช่หรอดีหรอใช่ไหมมันเหมาะสมไหมหรือมันควรไหมแต่รู้สึกว่าการที่มันอยู่บนสื่อหลักแล้วทำให้เห็นการมีอยู่แค่นี้ก็ถือว่ามันกำลังเริ่มต้นก้าวเดินที่ดีแล้ว มันคือการให้พื้นที่ ใช่ มันให้พื้นที่ ใช่ แต่ผมจะอยากถามว่าแล้วอันนี้ถามในมุมมองว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของ LGBT community เรนช่วยตอบเลยก็ได้นะ คิดว่ามัน represent ภาพของ community LGBT ได้มากพอ เราคิดว่าในช่วงแรกๆอาจจะยังไม่ได้รีเฟล็กภาพชัดเจนมากนะครับ ในแง่ที่หนึ่งเหมือนที่พี่เอกย้ำว่ามันเริ่มจากความเป็นเอนเตอร์เทนมันเพื่อความเอนเตอร์เทนแต่มันค่อยๆเติบโตและพัฒนาพอเขาเริ่มเห็นว่ามันสื่อสารได้มากกว่าเอนเตอร์เทนมันสามารถใส่แมสเซจอะไรเข้าไปได้เนี่ยเขาก็เริ่มใส่มันลงไปแล้วมัน value กับคนในคอมมูนิตี้อย่างเราหลายๆอย่างเช่น3BB มีบทของเจนนี่ปานันที่เป็นตัวแทนของ trans women ซึ่งเหมือนเราอย่างเงี้ยมัน educate ในหลายๆมุมเช่นเรื่องการเป็น trans women คือต้องแปลงเพศไม่แปลงเพศมันมีคำถามเหล่านี้ซึ่ง matter กับเจ้าตัวหรือ matter กับคนรอบข้างไหมเหล่านี้มันถูกแทรกอยู่ใน Okay. อยู่ในเรื่องแล้วเรารู้สึกว่าเหล่านี้ educate คนดูทำให้คนดูตั้งคำถามแล้วก็เข้าใจเรามากขึ้นว่าอ๋อความเป็น trans woman มันแบบนี้เนาะมันมีแง่มุมหลายอย่างโดยที่ไม่แปะป้ายจนเกินไปเนี่ยค่ะ มันมีปราก มัน ฏ มีแล้วมันค่อยๆเติบโตขึ้น ครับ ผมก็ยังอยากจะย้ำเหมือนเดิมว่าวัฒนธรรมวายเนี่ยเป็นเพียงสับเซต
ของเพศหลากหลาย ดังนั้นเนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าสื่อประเภทใดประเภทหนึ่งจะสามารถ represent ทางสังคม มันต้องมีศิลปะแขนงอื่นวิธีการอย่างอื่น ยกตัวอย่างdrag queen อย่างเงี้ยก็เป็นศิลปะแขนงหนึ่ง ครับ ซึ่งก็จะ represent อีกส่วนหนึ่งของเพศหลากหลาย ซึ่งก็จะไม่ได้กลับมาบางส่วนหรือว่าสื่อกระแสหลักเนี่ยด้วยความที่เป็นสื่อที่กระแสหลักมากๆเนี่ยอาจจะมีกลุ่มผู้ชมกว้างอาจจะไม่เหมาะกับการพูดในลักษณะทางเพศบางอย่างที่ลึกซึ้งมากนักดังนั้นต้องยอมรับว่ามันเป็น subset ส่วนหนึ่งของเพศหลากหลาย ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ได้เราก็จะเห็นว่าจริงๆเนี่ยงานวายเนี่ยพาสังคมมาไกลมาก อย่างน้อยก็เปลี่ยนจากงานใต้ดินให้มาอยู่บนดินถูกกฎหมายอย่างเท่าเทียมอย่างสามารถออกสื่อได้อย่างเงี้ยครับผมคิดว่าเท่านี้เนี่ยในมุมมองของคนในคอมมูนิตี้เนี่ยก็เห็นความแตกต่างมามากแล้วคือบางทีอ่ะเรามองวันต่อวันเราไม่รู้สึกแต่อยู่มา 20 ปีแล้วอ่ะ ใช่ มันชัด ใช่ มากมัน มองย้อนกลับไป เหมื มั อน นเกินอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็ถ้าใครมองระยะสั้นแล้วไม่รู้สึกมองยาวหน่อย อาจจะทำให้เราเห็นว่าเรามาไกลแค่ไหนแล้ว ครับถ้าจะให้สรุปในช่วงต้นนะว่าการเข้ามาข้องแวะกันของซีรีส์วายกับในส่วนของ LGBTQ community เนี่ยในช่วงต้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันขนาดนั้น เพราะว่าทุกคนน่ะจะเห็นว่ามันหนึ่งถ้าทางฝั่งผลิตน่ะมันก็จะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนุกโครงเรื่องมันสามารถที่จะมาเล่าให้เป็นซีรีส์ที่มันมีความน่าติดตามในกี่ตอนเท่านั้นไปทางฝั่งคนดูรู้สึกว่ามันทำหน้าที่ในเชิงของหนังรัฐใช่ไหมฮะมันความบันเทิงมันคือความอิ่มอกอิ่มใจของคนดูพี่ก็รู้สึกว่ามันมีการให้พื้นที่แต่มันอาจจะยังไม่ได้ทำหน้าที่ในเรื่องของการเป็นตัวแทนขนาดนั้น เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเดินทางต่อมาอีกสักหน่อยพอความซีรีส์วายมันเริ่มมีมากขึ้นมันเริ่มมีหลากหลายผู้ผลิตทางเราก็ผลิตเยอะขึ้นมันก็เลี่ยงไม่ได้อะที่ทางฝั่งความหลากหลายทางเพศเนี่ยกลุ่ม LGBTQ ก็จะเริ่มหันมามองบ้างแล้วล่ะว่าเอ๊ะในอัตลักษณ์ชายหญิงเนี่ยเราได้ทำหน้าที่ในส่วน representative เนี่ยมากขนาดไหนมันมีฟีดแบ็กที่มาทางฝั่งผู้ผลิตแบบนี้บ้างหรือไม่ จริงๆ ต้องบอกว่าตอนที่เราทำเรื่องแรกๆอ่ะเรามีคนทำงานจะมีความรู้สึกว่าคนที่ดูซีรีส์วายเนี่ยกับกลุ่มคนหลากหลายเนี่ยอาจจะเป็นคนละกลุ่มกันอาจจะมีทับซ้อนกันบ้างแต่คนละกลุ่มกันแต่พอมันเติบโตก้าวไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วกลุ่มคนที่หลากหลายเนี่ยเริ่มมีการ educate ว่าสิ่งเนี้ยจริงสิ่งนี้ไม่จริงเนี่ยมันทำให้กลุ่มคนที่เสพซีรีส์วายอยู่แล้วอะเขามีความพิเศษอย่างหนึ่งคือคนเสพซีรีส์วายรู้สึกว่ามันอยากให้ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยเป็นพื้นที่ที่เป็นโลกที่ดีที่เราอยากให้มันเป็นยูโทเปียของเขาครับแล้วพอเขาได้ยินว่ากลุ่มคนหลากหลายเนี่ย educate สิ่งเหล่านี้มาเขาก็จะฟีดแบ็กกลับมาที่คนทำงานว่างั้นเขาอยากให้เรื่องต่อไปอ่ะมันปรับเปลี่ยนให้เป็นอย่างนี้มันก็เลยทำให้งานของซีรีส์วายต้องปรับเปลี่ยนตามมันเริ่มมีพลวัตมันเริ่มมีแรงกลจนสักของมันใช่ไหมฮะเหมือนกับในยุคแรกๆเราเมื่อกี้ที่เล่าไปว่ามันทำให้เห็นความมีอยู่พอในยุคที่2ช่วงที่2มันเริ่มรู้สึกว่าทำความเข้าใจมากขึ้นให้เข้าใจในเนื้อของความเป็น LGBT มากขึ้นว่าอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันจะเป็นไปแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งเดี๋ยวมันก็น่าจะนำไปสู่อื่นๆอีกในอนาคตมาถามทางฝั่งนักแสดงเวลาน้องๆที่อยู่ในรับบทความสัมพันธ์ที่มีความหลากหลายทั้งการแสดงและการกำกับมันมีความแตกต่างไหมในช่วงแรกอะที่แบบมีการเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยคือเลยว่าไม่เคยมานั่งวิเคราะห์เลยว่าทำไมเราต้องรักเขาเพราะอะไรเราไม่ได้มานั่งคิดว่าแบบเขาเป็นผู้หญิงเขาเป็นคนอายุเท่าไหร่เป็นคนหน้าตายังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเราวิเคราะห์ตัวละครที่เราเล่นมากกว่าที่แบบมันจะเป็นคนยังไงแล้วแบบเนื้อเรื่องมันดำเนินยังไงให้แบบไปรู้สึกรักเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรารู้สึกว่ามันก็คือแค่ความรักเราไม่เห็นต้องมานั่งคิดเลยว่าเขาเป็นใครถ้าเกิดเรารู้สึกแล้วเราก็คือรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เหมือนน้องเลิฟเหมือนกันเราไม่ต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยฉันต้องรู้สึกยังไงหรอที่ฉันต้องชอบผู้หญิงแล้วก็แค่เราต้องทำยังไงให้แบบรู้ว่าตัวละครเนี้ยแอบชอบคนนี้อยู่นะเราต้องรู้สึกยังไงต่อไปเพราะว่ามันเป็นวัยที่แบบวัยเด็กมันต้องมีความอาจจะต้องละเอียดนิดนึงต้องให้พี่ฝนผู้กำกับช่วยอีกทีค่ะแต่ว่าตัวองศาค่ะมีดีเทลเรื่องแบบครอบครัวอีกด้วยอะไรเงี้ยพี่มิวก็คือจะต้องทำงานหนักขึ้นด้วยในเรื่องนี้เหมือนกับแยกเป็น2พาร์ทตัวเองกับพาร์ทครอบครัวอีกทีนึงของมาก็เพราะของมาเนี่ยเล่นกันหลายคนใช่เล่นทั้งคู่ผู้ชายคู่ผู้หญิงคู่ transgender อะไรเงี้ยมันไม่รู้สึกว่ามันต่างกันตรงไหนเลยทุกอย่างมันเหมือนกันหมดมันอยู่ที่ว่า
ตัวละครนั้นมันรู้สึกอะไรอยู่มากกว่ายกเว้นบทจะเขียนมาว่าตัวละครนี้รู้สึกว่าตัวเองชอบผู้ชายหรือเปล่านะอย่างเงี้ยเราค่อยรู้สึกว่าเราสงสัยว่าเราชอบผู้ชายหรือเปล่าเพราะว่าเวลาผู้กำกับเช็คงานก็ไม่ได้เช็คว่าเอ้ยม้ามึงเล่นกับทรานสเจนเดอร์มึงโอเคปะวะเขาก็ไม่ได้ถามงี้เขาก็เอาบทมากลางเลยว่าบทนี้ให้อะไรคนดูบ้างมันชาเลนจ์ตัวมึงไหมมึงสนใจไหมแค่นี้ จาก3 บทที่เคยที่เล่นให้ฟังอ่ะที่เพราะว่าเราเล่นกับเนี่ยทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายด้วยกันทั้งชายเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าในเชิงที่ผู้กำกับเขากำกับเราอ่ะต่างกันไหมหรือแทบจะไม่มีอะไรต่างกันเลยถ้ากำกับผมว่าต่างกันที่ตัวบทอย่างเดียวเลยผมว่ามันอยู่เส้นเรื่องความรักอยู่ที่คอนฟ lict มากกว่าไม่ได้อยู่ที่เพศสภาพที่มันจะต่างกันฉะนั้นกำกับก็เลยไม่ต่างของจอนะคะ เหมือนกันครับก็คืออยู่ที่ตัวบทแล้วก็ตัวพ่วงกับทิศทางว่าเขาต้องการอะไรมันเหมือนเรื่อง 3V3 เนี่ยผมก็แค่ถามว่าตัว Neo ที่เขาผ่านด้วยมาทั้ง2 คนสุดท้ายคือมันเป็นเส้นเรื่องที่3 คนมาเจอเรื่องซวยๆด้วยกันแล้วต้องผ่านไปให้ได้แล้วมันก็ develop เป็น relationship ขึ้นมาซึ่งสุดท้ายมันก็เป็นความรักที่และความผูกพันที่ทั้ง3 คนมีต่อกันอะไรครับส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยก็มันก็ไม่ได้เกี่ยวกันว่ามันจะเป็นเพศอะไรแค่แต่ผมต้องถามว่าทำไมตัวละครตัวนี้เหมือนเรื่องของที่จะเล่นไมค์โกลเด้นบลัดเนี่ยครับทำไมผมถึงรักตัวนี้ทำไมไม่เป็นคนอื่นอันนี้เราต้องถามเพราะว่าเราอยากปกป้องเขามาตลอดแล้วอะไรที่ทำให้เกิดเป็นความรักขึ้นมาซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่ตัวผู้กำกับนักแสดงต้องมาคุยกันในตอนรีทรูในบทว่าในบทเขาเขียนมายังไงแล้วเราต้อง justify ให้ได้ในฐานะนักแสดงครับคือไอ้ที่เราพูดถึงความที่ไม่ได้เอาคำนึงเรื่องเพศมาเนี่ยมันคือฉากในความสัมพันธ์เนาะแต่มันก็จะมีบางเรื่องที่หยิบยกประเด็นเรื่องความบริบทอื่นๆใช่คือจะหยิบยกเรื่องกับความสัมพันธ์กับสังคมการถูกมองจากสังคมหรือการตัดสินจากสังคมแน่นอนว่าในฉากเหล่านั้นเนี่ยมันจะต้องเริ่มไอ้ความสัมพันธ์นี้มันต้องมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของตัวละครเช่นฉากที่ตัวละครนี่เคยทำถึงแบบตัวละครผู้ชายจะต้องแต่งงานกันหรือขอกันแต่งงานหรือพาเข้าบ้าน หรือว่าไปร่วมงานประท้วงหรือเรียกร้องสิทธิอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องตอนนั้นถึงวันนั้นมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ของการรักกันของคน2 คนแล้วมันเป็นแค่หน่วยเราไปกลายเป็นหน่วยหนึ่งของสังคมอันกว้างขึ้นก็ต้องเริ่มมี awareness เรื่องนี้มากขึ้นการเพราะบางเรื่องมันใช้เรื่องนี้มาเป็นตัวเล่าเรื่องหรือเป็นตัวที่ทำให้เรื่องขับเคลื่อนไปถึงจุดที่ผู้เล่าเรื่องต้องการจะไปถึงด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยบอกว่าถามว่า genderless ไหมเราคงใช้ในตอนที่ความสัมพันธ์ในฉากที่เราพูดคุยกันแต่ว่าในฉากที่เริ่มมีสังคมมาเกี่ยวข้องก็อาจจะต้องมีประเด็นเรื่องกลุ่มความหลากหลายทางเพศมากขึ้นแต่ละอิชชูว่ากันไปเพราะจริงๆโดยตัวละครมันไม่ได้ genderless ตัวละครมันรู้ว่ามันเป็นเพศอะไรเพียงแต่ว่าในความสัมพันธ์เท่านั้นแหละเพียงแต่ว่าอย่างตัวองศาซานหรือที่มิวกับเลิฟเล่นด้วยกันเนี่ยเวลาเขาเป็นความสัมพันธ์ระหว่างกันเขาไม่ต้องเกี่ยวกับว่าเขาเป็นเพศอะไรแต่เขาแค่หาว่าทำไมตัวละครนี้มันถึงคลิกกันมันถึงสร้างความสัมพันธ์ผูกพันแต่เมื่อความเป็นเพศมันเริ่มไม่แมทเทอร์แล้วเช่นคนรอบตัวองศาเขามีปฏิกิริยายังไงไอ้เจ้านี่อยู่กับครอบครัวพบเจออะไรเหล่านี้ความเป็นเพศที่มันแมทเทอร์กับสังคมแวดล้อมเนี่ยค่ะเหมือนซินกินเหมือนซินไปกินข้าวบ้านสั่นที่เป็นไวรัลมันมีตัวอย่างไหนที่ชัดเจนไหมของฝั่งซีรีส์วายบ้านเราว่าเฮ้ยนี่คือการพบกันที่เรามีอิชชูของสังคมในเชิงความหลากหลายที่ได้เอามาเล่าแล้วรู้สึกว่ามันไปกับอัตลักษณ์ของซีรีส์วายดั้งเดิมอันว่าด้วยเรื่องความเอนเตอร์เทนเมนต์และหนังที่มันลงตัวแล้วรู้สึกว่าเราทำออกมาแล้วพอใจที่จริงแล้วอย่างที่บอกว่าพอปัจจุบันเนี้ยซีรีส์วายมันมีมากขึ้นแล้วก็มีซีรีส์วายที่หลากหลายมากขึ้นมันก็เปิดโอกาสให้เราสนุกคิดหรือว่าใช้ความสามารถของทุกๆฝ่ายเนี่ยในการที่จะสร้างสรรค์ให้งานมันทำได้มากกว่าระดับอารมณ์เนาะคืองานบันเทิงมีทั้งอารมณ์สมองจิตใจก็เริ่มอยากจะไปทางสมองก็เริ่มมาแล้ว HPV ที่อยู่ในเรื่องปัจจุบันนี้ก็ยังมีเรื่องวันดีวิทยาก็จะพูดถึงประเด็นนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเรื่องการที่ให้ข้อมูลอารมณ์ได้อยู่แล้วอารมณ์ได้ตั้งแต่ต้นสมองเริ่มมาแล้วจิตใจอยากเริ่มที่รู้สึกว่ามันมีความที่ไม่จิตใจแล้วก็ปัญญามันคือมันต้องไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่ความ KAP เป็นเรื่อง ใช่มันต้องไปด้วยกันแล้วเขาที่พอถึงปัจจุบันนี้ที่ทำมาตอบคำถามคุณปอมแปมเนี่ยคือว่ามันมีเรื่องหนึ่งที่ตอนนั้นทำก็คือเรื่องเป็นผู้ควบคุมการผลิต
กับงานของคุณนุชชี่ ครับ ก็คือ Not Me อ่าฮะ Not Me เนี่ยเขาว่าด้วยเรื่องความไม่เท่าเทียมกันในสังคม ไม่ใช่แค่เรื่องของเพศ แต่มันคือเรื่องของคนพิการ โครงสร้าง ใช่เรื่องคนพิการเองหรือว่านายทุนหรือว่าระบบธุรกิจหรือแม้กระทั่งการเมืองมันมีเรื่องที่ถามว่าถ้าย้อนไป 10 ปีที่แล้วเรื่องนี้น่าจะหนักเกินไปที่จะอยู่ในซีรีส์วายเรื่องหนึ่งหรือไม่ต่อให้ไม่วายเป็นซีรีส์รักเรื่องหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะหนักพอสมควรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณนุชชี่มีความเข้าใจในประเด็นนี้ค่อนข้างจะสูงมาก แล้วพอมันมีฉากที่เรียกร้องความเท่าเทียมในทุก ๆ อย่างตอนที่ผมอ่านบทเนี่ยนั่งคุยกับพี่ถาแบบว่าโอเคประเด็นนี้มันดีมากเลยแหละมันผิดที่ผิดทางไหมมันหรือมันต้องลดองศาให้มันไม่ดีกรีมันไม่ไประดับขนาดนั้นหรอวะผลปรากฏว่าก็คุยกับทางผู้กำกับแล้วก็รู้สึกว่ามันลดไม่ได้เลยไม่งั้นงานนี้อาจจะไม่ได้นำเสนอในสิ่งที่มันควรจะนำเสนอเลยแล้วก็รู้สึกแบบขนลุกตั้งแต่อ่านบท แล้วก็เฝ้ารอฉากหลายๆฉากที่ไม่ได้พูดถึงแค่ความสัมพันธ์ของตัวละครชอนแล้วก็ไว้คือจะแบบเฮ้ยฉากนี้จะเป็นยังไงแล้วพอมันพูดถึงพอมันซีรีส์มันนำทางมาตัวเองเป็นอย่างนั้นเนี่ยพอมันพูดถึงประเด็นเหล่านี้มันจึงไม่รู้สึกว่าแบบไม่รู้สึกว่าหนึ่งมันไม่ผิดที่ผิดทางมันอยู่ได้นี่หว่าแล้วมันกลายเป็นฉากที่น่าจะไวรัลที่สุดของซีรีส์เรื่อง Not Me ด้วยซ้ำกับการที่พูดถึงประเด็นความเท่าเทียมกันในทุกๆแง่มุมไม่ใช่แค่เรื่องเพศนะครับไม่ใช่แค่สมรสเท่าเทียมคือแบบว่ามันไปกันได้อย่างแนบเนียนแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าเนี่ยดีใจกับงานชิ้นนั้นเหมือนกันมีตอนหนึ่งทำเรื่องไวเวอร์ซ่าซึ่งในเรื่องเป็นโลกคู่ขนานกันแล้วตัวละครที่น้องซีเล่นนะครับตัวละครทะเลเนี่ยรู้สึกว่าทำไมโลกใบนี้เนี่ยผู้ชายแต่งงานกันได้แล้วตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เขาอยู่โลกนี้มาก่อนอ้าวที่โลกเราปัจจุบันนี้ก็ยังแต่งงานกันไม่ได้เลยเหรอผมรู้สึกว่าตัวละครที่พูดประโยคนี้คือคุณหมอเจี๊ยบซึ่งผมรู้สึกว่าด้วยภาพนั้นมันคือแบบว่ามันไม่ใช่เรื่องของการต้องการจะแค่ตามกระแสเรื่องการสมรสเท่าเทียมอะไรเท่านั้นแต่มันคือการใช้ปากเสียงของนักแสดงที่เขาอย่างหมอเจี๊ยบก็น่าจะมีความเข้าใจกับประเด็นนี้ในสังคมนี้ด้วยเหมือนกันรู้สึกว่าอันนั้นคือความประทับใจที่ว่าซีรีส์วายอาจจะไม่ได้เรียกร้องความเท่าเทียมกันในเรื่องของชายหรือชายหรือว่าเพศใดเพศหนึ่งเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยมันยังไปได้ไกลมากกว่านั้นแล้วด้วยครับหรือแม้กระทั่งบทบาทของความเป็นคู่ชายตอนทำ Cherry Magic เนี่ยมันจะมีตัวละครที่ฉากขอแต่งงานกัน แล้วก็แรกเริ่มบทเขียนว่าให้ผมได้ดูแลคุณนะรู้สึกว่าเพราะเดิมทีเป็นซีรีส์วายเนี่ยบทบาทว่าใครเป็นผู้ชายใครเป็นผู้นำใครเป็นผู้ตามเนี่ยมันจะชัดมากซึ่งอันนี้ก็เป็นบทบาทหนึ่งที่คอมมูนิตี้เนี่ยเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นอย่างนี้เสมอไปบางทีเราแค่ดูแลกันและกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้ตัวละครพูดบอกว่าไม่ใช่ผมไม่ดูแลกันเราต้องดูแลกันและกันต่างหากก็เลยอยากใช้โอกาสนี้ในการที่จะรีเฟล็กความสัมพันธ์ของคอมมูนิตี้นี้ที่มันจริงมากขึ้นที่ไม่ใช่แบบว่าฉันเป็นพระฉันเป็นนาย ต้อง อะไร มี อ ภา ย่า พ งเงี้ ลักษณ์นี้และภาพลักษณ์นี้ คือแบบใช่ฉันไม่ใช่การที่เป็นคู่กันก็คือต้องดูแลกันไปอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ค่อยๆเปลี่ยนเราไปเหมือนกันนะครับ พี่ไม่แบบขอกลับไปถามตรงเมื่อกี้หน่อยเพราะเราไปเห็นว่าซีนจากใน23.5เนี่ยซีนที่องศาไปกินข้าวบ้านซัน ต้อง เนี่ย กินข้าว มันมีคนพูดถึงและได้รับการแชร์ต่อค่อนข้างเยอะมาก ทางฝั่งเราได้ฟีดแบ็กอะไรจากซีนนี้มาบ้างคะมีไหมมีเข้ามาไหมเช่นหลายคนที่สตั๊กโก้กับเรื่องเหล่านี้อยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่แบบเลิฟเคยรู้แบบเลิฟมีพี่คนหนึ่งที่แบบคือเขาก็เป็นความรักแบบผู้หญิงกับผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าแบบเขาไม่สามารถที่จะทำให้ที่บ้านแบบเข้าใจเขาได้จริงๆเหมือนที่บ้านก็ถามว่าแบบเลิฟเมื่อไหร่จะหายอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันคือแค่ความรักอะเราไม่เห็นต้องแบบเป็นและหายได้คือเราไม่ได้ป่วยอะไรเงี้ยค่ะคือมันก็มีแบบความคิดของแบบคนรุ่นเก่ากับความคิดของคนรุ่นใหม่ที่แบบเป็นคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันน่าจะเป็นเรื่องที่แบบทำให้คนยุคเก่าได้แบบมาดูแล้วเขาได้เข้าใจคนยุคนี้มากขึ้นอะไรเงี้ย
มันน่าจะเป็นอะไรที่แบบดูง่ายเข้าใจได้ มันอาจจะไม่ได้บอกตรง มันแบบ ๆ แต่มันเห็นแล้วมันอย่างน้อยมันสามารถที่จะบอกอะไรกับหลายๆคนที่อาจจะยังไม่ได้คุ้นเคยหรือเห็นอะไรแบบนี้ ใช่ เหมือนกัน แล้วมันเป็นอะไรที่แบบกลั่นกรองได้ง่ายมาก คือแค่ฉากแบบกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่อย่างขององศาเองนะคะ ที่แบบซีนเนี้ยทุกคนรอ เพราะว่าจะมีความ last boss ของแม่เขา ใช่ แต่ว่าพอพี่ฝนเขาช่วยที่ทำให้มันดูเขียวขจีขึ้นอ่ะ เหมือนเขาจะสื่อให้แบบยุคนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะเขาเปิดรับพ่อแม่เขาก็ยินดี มันก็กลายเป็นแบบสองบ้านเนี้ยมันอบอุ่นมากๆ แล้วก็ดูแบบเขียวไปเลยทุกคนก็ชอบค่ะ ชอบในเวนี้เหมือนกัน คือจริงๆด้วยตัวนิยายเดิมของเรื่องเนี้ยค่ะ แม่ขององศาเนี่ยในคนดูเราใช้คำว่า last boss เนาะเป็นตัวปัญหาหลักที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไม่ราบรื่น แต่มีโอกาสได้คุยกับพี่ฝนคณิ t าที่เป็นผู้กำกับ ครับ เขาเลือกที่จะเล่าปรับบทตรงนี้ อืม และเลือกเล่าอีกแบบว่าแม่เนี่ยเข้าใจในความเป็นตัวขององศาและยอมรับได้ในความเป็นลูก ตอนนั้นพี่ฝนอธิบายว่าที่เขาเลือกที่จะปรับและเล่าแบบเนี้ยเพราะเขาไม่ได้อยากได้ดราม่าเข้มข้นในซีรีส์แต่เขาอยากให้ซีรีส์เรื่องเนี้ยชี้นำสังคม อยากให้รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมเป็นเรื่องปกติ แล้วอยากให้คนรู้สึกแบบนั้น เขาก็เลยเลือกที่จะเล่าแบบนี้ ซึ่งอันเนี้ยก็น่าดีใจที่มันสื่อออกไป ใช่ ได้ถึงคน ใช่ ดูเราแล้วเขาก็มีฟีดแบ็กกลับมา ใช่ เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าสรุปว่าเราเห็นตัวอย่างที่ชัดเจนอยู่เนาะว่าซีรีส์มันสามารถที่จะมีขาหนึ่งที่รับผิดชอบรีเฟล็กและนำพาความเป็นจริงของสังคมได้อยู่ อาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องเป็นเรื่องของความเท่าเทียมได้ซ้ำไป ในเรื่องอื่นๆมันมีพื้นที่ให้ทำได้อยู่ แต่อย่างหนึงที่เหมือนยังไม่ค่อยเห็นคือความหลากหลายในเชิงในเชิงถิ่นที่อยู่ ในเชิงระดับชั้นทางสังคม หรือในเชิงชาติพันธุ์อะไรเงี้ยมันมีโอกาสไหม เราว่ามันค่อยๆแทรกอยู่ในแต่ละที่โดยที่ทั้งคนประพันธ์แล้วก็คนเขียนบทพยายามที่จะเลือกที่จะใส่ให้มันอยู่ในที่ทางที่มันถูกต้องอยู่แล้ว เหมือนอายุอย่าง not me มันค่อนข้างเข้มข้นในเรื่องนั้น มันสามารถพูดเรื่องโครงสร้างทางสังคม พูดเรื่องความเหลื่อมล้ำพูดเรื่องกฎหมาย พูดเรื่องการเมืองได้ชัดเจน เพราะเนื้อหามันไปด้วยกันได้นะคะที่ยกตัวอย่าง 23.5 ก็ได้ มันเป็นเรื่องครอบครัว มันเป็นเรื่องครอบครัวเพราะฉะนั้นเรื่องที่มันพูดมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ คนในครอบครัวกับเพื่อนกับโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับครูด้วย กับครูด้วย ใช่ ใช่ ซึ่งเรารู้สึกว่าคนสร้างสรรค์น่ะเขาค่อยๆตั้งใจใส่ให้มันอยู่ในที่ในทาง อืม แล้วก็นำเสนอมันออกไป เพื่อให้คนรับก็รับได้ด้วย โดยที่มีทั้งยังสนุกอยู่ แล้วก็ได้รับสารเหล่านี้ไปด้วย ซึ่งมันควรจะไปด้วยกันเป็น คอนเทนต์มันอาจจะต้องโตไปพร้อมๆ กับกลุ่มคนดูอะครับ นั่นสิ ใช่ล เคยคุยกับ ใช่ พี่ออฟ เลย ว่าในเมื่อ 5 ปีก่อนเราอาจจะไม่สามารถทำซีรีส์แบบลาทวายไลท์ได้ เพราะอาจจะหนักเกินไป ครับ แต่ว่าณวันเนี้ยคนดูเรียกว่าถึงพร้อมแล้ว และใน next step ต่อๆไปเนี่ยก็อาจจะได้พูดถึงประเด็นอื่นๆต่อๆไปเนี่ยครับ ใน ค่ะ 23.5 จะมีคู่หนึ่งอ่ะคือคู่ของคุณนะ ค่ะ ซึ่งถือว่าใหม่นะ ก็เปิด ถือ มิติ ว่า ออกม เปิดมิติ ใช่ คุณได้ยินอะไรจากความสัมพันธ์ของคุณกับคุณกัจจิในครั้งนี้บ้าง คุณได้ยินอะไร แล้วมันจะนำไปสู่ความจริงหรือไม่ ไปโทษนะคะอันนี้เป็นหนุ่มวาย อันนี้เป็นหนุ่มวายที่ อย่าง ปลอมตัวเป็น อย่างเนี้ยก็จะเป็น พิธีร ถ้าได้ดูก็จะแบบ เฮ้ย ใช่ เหรอ ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบความสัมพันธ์ที่อยู่ในเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องนี้มันเป็นแซฟฟิกเนาะ ค่ะ หลักมันคือแซฟฟิกแต่ก็เป็นแซฟฟิกที่เป็นของกลุ่ม trans women ที่เป็นแซฟฟิกอยู่ในนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็ให้เห็นความหลากหลายของความสัมพันธ์มากขึ้น มันมีทั้งคนที่ตั้งคำถามว่าแบบจริงเหรอมีอยู่จริงเหรอ แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยดีจังเลยที่มันทำให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่นะ แล้วคุณก็ได้ทำความเข้าใจกับมันมากขึ้น ยอมรับได้หรือรับไม่ได้เรารู้สึกว่าไม่เป็นไร เพราะทุกวันเราเรียนรู้กันไปด้วยกัน แล้วก็เข้าใจสังคมนี้เติบโตไปด้วยกัน แต่การที่มีพื้นที่และทำให้ได้เห็นแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าอันเนี้ยโอเคมากแล้วสำหรับเรานะคะ ซึ่งนอกจากคู่พี่ก๊อฟกับพี่กอตจิอะค่ะ จะมีอีกคู่หนึ่งก็คือของ วิว ยูโรกับ อ่า ยูโรกับฟอร์ด อ่า ซึ่งแบบเหมือนแฟนๆ ก็ให้กระแสตอบรับดีมากว่าแบบเขาไม่ได้ดูจากที่แบบหน้าตารูปลักษณ์ว่าแบบทำไมเขาถึงต้องชอบคนนี้เพราะรูปร่างหน้าตานะแบบว่าน่ารักหรือเปล่าหล่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะมันคือแค่แบบเป็นความรู้สึกมันก็เป็นการเล่าเรื่องอีก
เขาเรียกว่าอะไร ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่มันมีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่ไม่ต้องเป็นไทป์ ไทยแบบสแตนดาร์ด ไม่ใช่ ไทป์สแตนดาร์ดใช่ไทป์สแตนดาร์ด ถ้าจะให้สรุปว่าในก้อนที่ว่าเราเติบโตมาจนถึงวันที่เราเริ่มเห็นจุดตัดที่น่าพอใจเนี่ยทางฝั่งผู้ผลิตเนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่าพื้นที่สำหรับการเล่าเรื่องอิชชูต่างๆ ไม่ใช่แค่เฉพาะ LGBT ด้วย มันมีแน่นอน มันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้แน่นอน ได้ที่สุด นะฮะเมื่อกี้ที่คุณบีพูดมาอันหนึ่งผมถึงกับวงไว้เลยว่าเราลืมหนึ่งปัจจัยนะ1 แฟกเตอร์ของวงการวายไปเลยนะ นั่นคือคนดูนะที่ไม่คุณบีพูดมาว่ามันดันเป็นคอมมูนิตี้ที่ทางผู้ผลิตทางนักแสดง และคนดูอ่ะมันโตไปพร้อมกันถูกปะแล้วเมื่อคนดูเขาเริ่มเข้าใจมากขึ้น มีความเหมือนโตไปกับเรามากขึ้นหลากหลายมากขึ้น มันก็พร้อมที่จะมีพื้นที่ให้เราได้สอดแทรกหรือเพิ่มเติมในเรื่องที่เมื่อ10 ปีที่แล้วเราอาจจะรู้สึกว่ายังอาจจะไม่ใช่ว่ะถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคิดว่าในอนาคตทางฝั่งผู้ผลิตก่อนก็ได้ในซีรีส์มันจะพร้อมเดินไปกับอิชชูของสังคมเนี่ยมันยังมีเพิ่มเติมหรือว่ามันยังจะมีพื้นที่ตรงไหนที่ใส่เข้าไปได้อีกบ้าง โอเคผมตอบก่อนเดี๋ยวให้น้องๆตอบบ้างนะผมตอบสั้นๆก็คงว่าคงขึ้นอยู่กับโครงสร้างของสังคมที่เปลี่ยนไปด้วย โดยเฉพาะสมรสเท่าเทียมที่จะเกิดขึ้นจริงจะต้องมีเรื่องราวใหม่ๆ และมีประเด็นใหม่ๆ ในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นแน่ ครับ ๆแล้วก็คือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเราก็คงต้องดูว่ามีประเด็นอะไรที่มันควรจะถูกพูดถึง หรือว่ามันควรจะเป็นกระบอกเสียงให้ได้บ้างเนี่ยนะครับแต่ว่าเราเริ่มรู้สึกแล้วว่าโอเคในเมื่อซีรีส์วายมันมาถึงจุดที่เราไม่จำเป็นต้องมีด้านเดียวเริ่มมีด้านได้มากขึ้น มันก็อาจจะสนุกมากขึ้นคิดได้มากขึ้นแล้วก็สะท้อนอะไรได้หลากหลายมากขึ้น ครับ คือผมอาจจะอยากแยกประเด็นอย่างนี้ว่าเวลาเราทำงานสักชิ้นเราอาจจะมองสิ่งที่เป็นเพนก้อนใหญ่กับเพนก้อนเล็กเพนก้อนใหญ่เนี่ยจริงๆแล้วต้องพูดว่า GMTV ทำงานวายมาหลากหลายเราก็เล่าไปเยอะอย่างมูลายชิคเก้นเราเล่าเรื่องคนชายขอบผู้มีรายได้น้อยที่เป็นเกย์คนพัดถิ่น หรือว่าอย่างในร้านสวายไลท์เราพูดถึงผู้พิการ หรืออย่างน็อตมีเราพูดเรื่องการเมืองหรือว่าในแซฟิกเราก็พูดไปแล้วคือประเด็นก้อนใหญ่ๆผมพูดว่ามันอาจจะไม่ได้มีให้เล่าเยอะเพราะว่าเราก็เล่าไปน่าจะเกือบหมดแล้วแต่ไอ้ประเด็นเล็กๆในแต่ละเอพิโซดหรือในแต่ละตอนมากกว่าที่เรายังมีประเด็นอีกเยอะแยะมากที่หยิบยกมาเล่าเช่นประเด็นของการคัมเอาท์เนี่ยเพื่อนเราอะถ้ารู้ว่าเราเป็นเกย์มีสิทธิ์ที่จะบอกคนอื่นไหมว่าเราเป็นเกย์คัมเอาท์ก็เป็นสิทธิของเราประเด็นเล็กๆเราเล็กๆเดี๋ยวนี้ที่อยู่ในคอมมูนิตี้เนี่ยมันต้องการการรับรู้จากคนภายนอกเรียกฉันด้วยนามที่ฉันอยากให้เธอเรียกอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆถูกใส่มาในเพนใหญ่ที่มันอาจจะเป็นเพนที่อาจจะไม่ได้แปลกใหม่นะเพราะว่ามันเป็นจุดรวมของสังคมโดยใหญ่แต่ไอ้เล็กๆเนี่ยผมเชื่อว่าเรายังพัฒนาเรียนรู้แล้วก็พยายามจะหยิบสิ่งที่คอมมูนิตี้พยายามจะพูดมาตลอดเนี่ยคอนเซนต์ก่อนจูบไม่มั่นใจขอก่อนได้ไหมเนี่ยเราใส่มาเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าในอนาคตเราก็จะเรียนรู้ว่าคอมมูนิตี้โตไปทางไหนเราก็จะนำสิ่งเหล่านี้ใส่มาให้คนดูได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับ หรือนี่อย่างวายพอเราบอกว่ามันเป็นพื้นที่ยูโทเปียฮะ ครับ เลยคิดว่าการพัฒนาโลกยูโทเปียให้มันเป็นอย่างที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆมันไม่มีจุดสิ้นสุด ดังนั้นทุกวันนี้เราเล่าตรงนี้ได้แล้วมันก็ยังมีสิ่งที่เรารู้สึกว่าสังคมมันน่าจะต้องพัฒนาไปสู่จุดนั้นจุดนี้แล้วก็จะใส่เติมเข้าไปดังนั้นเลยคิดว่าเราจะน่าจะเห็นสิ่งใหม่ๆ educate หรือว่าเรียกว่าการที่แชร์สิ่งต่างๆ ที่รู้สึกกันมาพัฒนาได้อยู่เรื่อยๆครับ ผมอยากจะเสริมคำว่ายูโทเปียนิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมชอบคำหนึ่งที่มีนักเขียนท่านหนึ่งคือจิรานันท์หรือเพชรสมุทรพูดไว้มากว่าทุกวันนี้เนี่ยวรรณกรรมนิยายวายของสังคมไทยทำหน้าที่เป็นวรรณกรรมเยาวชนเพราะในประเทศไทยแทบไม่เหลือวรรณกรรมเยาวชนให้อ่านแล้วถ้าเรามองถ้าเป็นนักอ่านคิดนะวรรณกรรมเยาวชนในประเทศไทยเนี่ยน้อยมากกลุ่มคนอ่านวายเนี่ยคือกลุ่มเด็กๆเหมือนกันที่เราจะเริ่มรู้สึกว่าคนดูซีรีส์วายเนี่ยอายุน้อยลงเรื่อยๆซึ่งการทำงานให้เป็นยูโทเปียหรือชี้นำสังคมไปในทางที่แปลกใหม่แต่ยังไปในทิศทางดีเนี่ยมันเป็นเหมือนหนึ่งหน้าที่ของเราที่ทำให้คนรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สังคมเป็นแบบนี้นะเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วก็เติบโตไปทิศทางที่ดีคือคำว่ายูโทเปียที่เราพยายามจะพูดกันหรือพยายามจะสร้างสรรค์สิ่งที่ดูสวยงามเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้พยายามสะท้อนสังคมที่มันแย่นะแต่ด้วยความที่กลุ่มเป้าหมายเราเป็นแบบนี้เราคิดว่าเราทำงานอย่างนี้เนี่ยแล้วมันจะทำให้กลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรมากที่สุดเราก็พยายามจะทำให้มันเป็นตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเราครับ ทั้ง4 คนตั้งแต่เรามารับบท
เป็นนักแสดงที่รับบทตัวละครที่มีความหลากหลายในเชิงความสัมพันธ์เนี่ยเราเห็นมุมมองอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปจากที่เราเคยเข้าใจมาบ้างไหมพี่จอร์จ มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่าเหรอครับไม่มีครับ เพราะ เพราะ เรารู้สึกว่าในแต่ละคนก็จะเป็น they are having human experience แต่ละคนประสบการณ์ไม่เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะอยู่ใน community เดียวก็ตาม แต่เขาทุกมนุษย์ทุกคนนะครับเจอประสบการณ์ต่างกันตลอด เราก็เลยรู้สึกว่าเรามีเพื่อนหรือว่าเราได้เห็นในสื่อคือเราก็แค่ต้องยอมรับว่าเขากำลังมี experience อยู่เราก็ไม่ judge เขาเพราะฉะนั้นสำหรับผมคือมันไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลยครับใช่ มันคือการทำงานกับความเข้าใจ ใช่รับ คนที่ไม่ได้เหมือนกับเรา ครับ ไม่ว่าอย่างไงเด็กตามของมาร์กล่ะ เพราะผมรู้สึกว่าผมเห็นชัดเหมือนกันนะ มันเหมือนมันซีรีส์วายกับโลกของเรามันโตไปพร้อมกันนะครับ โตเข้าไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย อย่างตอนที่ผมมาเริ่มเล่นซีรีส์วายแรกๆ เพื่อนที่เป็นนักกีฬาด้วยกันไม่เก็ตไม่เข้าใจว่าสิ่งนี้คืออะไร ครับ แต่พอโลกมันโตขึ้นมาเรื่อยๆ เขาได้ไปเจอสังคมที่เขาก็ได้เจอผู้คนมากมายขึ้นเรื่อยๆ กับวันหนึ่งเขากลับมาชมว่าซีรีส์ที่เราเล่นเป็นวายสนุกและมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมันสังคมที่เขาอยู่กับที่เราทำงานมันโตขึ้นไปพร้อมกันแล้วเหมือนซีรีส์ แล้วมัน วาย เริ่มเข้ามา ใช่มันเริ่มเมิร์จเข้าหากัน อ่า ครับ ซีรีส์วายมันก็เริ่มอัปเดตขึ้นเรื่อยๆ ตามสังคมอะไรเงี้ย หลังๆ จะแบบบางทีมีซีรีส์ออริจินอลที่เราเขียนจากโลกสมัยนี้เลยที่ไม่ได้เป็นเอานิยายมาทำด้วยอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่าในอนาคตมันก็สนุก ผมคิดว่ามันจะสนุกขึ้นเรื่อยๆ อยากในฐานะอยู่หน้างาน ผมว่านี่คือฝ่ายผลิตเขาเป็นคนคิดค้นงาน ผมมีหน้าที่นำเสนองาน อยากรับบทที่มันสนุกมากขึ้นหรือว่าที่มันหลากหลายมากขึ้นกว่านี้อีกเลยอาจจะเป็นแบบซีรีส์วายที่เกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่ก็ได้ที่มันไม่แน่นะวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าผมจะสนุกกับสิ่งนี้มากขึ้นไปอีก ในฐานะคนเล่นเรารู้สึกว่ามันก็เราเห็นพื้นที่ที่เราจะสามารถได้โชว์ของ ใช่ แสดงความสามารถของเราในคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันออกไปได้ มันเหมือนการยอมรับยายมันเหมือนได้การรับการยอมรับขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆ ครับทางฝั่งมิวกับเลิฟล่ะ คือตัวเลิฟเองก็เหมือนพี่มาร์กเลยรู้สึกว่าแบบทุกอย่างมันเติบโตไปพร้อมกับซีรีส์อะไรเงี้ยตัวปาเลิฟเองอ่ะก็มานั่งดูซีรีส์เลิฟซึ่งแบบเป็นแบบซีรีส์แซฟิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแบบเรารู้สึกว่าจริงๆอ่ะในอนาคตมันน่าจะมีคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีดีเทลอีกเยอะที่เราต้องเล่ามันไม่มีที่สิ้นสุดคือเหมือนในชีวิตเรามันยังมีดีเทลในชีวิตเราอีกเยอะเลยอ่ะซีรีส์มันก็ต้องแบบมีเพิ่มดีเทลไปเรื่อยๆตามแบบอนาคตที่มันแบบเปลี่ยนตามโลกหมุนตามโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันยังมีความสัมพันธ์ในอีกหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นหญิงชายหญิงชายมันยังมีลักษณะความสัมพันธ์ที่หลากหลายและน่าสนใจให้ฝั่งผลิตอย่างเราได้พร้อมไปค้นหาเพิ่มขึ้นอีกใช่ไหมคะน้องมิวคะลูก เพื่อนหนูเขาก็มองว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะทำไมถึงมาเล่นอะไรอย่างนี้ แต่พอเขาบอกว่ามีคนชอบตัวละครหลายตัวเลย ยิ่งแบบหนูเห็นฟีดแบ็กจากแฟนๆอ่ะเขาบอกว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่เข้าใจตัวละคร แต่ถ้าเขาเปิดใจอ่ะเขาย้อนกลับไปก็อาจจะมีคนแบบนี้บนโลกใบนี้เหมือนกัน อย่างคู่พี่กอบกับพี่กอตจิก็น่าจะเป็นเรื่องแรกๆเลยที่มีดีเทลนี้อยู่ เราเล่น ซึ่งมันน่ารักมากๆเราเลยรู้สึกว่าแบบในอนาคตมันก็จะมีอะไรเพิ่มเติมอีกแน่นอนหรือว่าแบบมัน คุณว่าบางคนที่ไม่ใช่วัยรุ่นแล้วอะบางคนที่อายุล้านกว่าปีแล้วยังไม่ถึง ไม่ถึง ในเอ็กซ์เขาเรียกว่าอะไรนะแซฟิกทรานมิดเดิลเอจ มันก็มีโอกาส ก็ไม่ยาก มันก็มีโอกาสที่จะมีความหลากหลายหรืออย่างที่บอกว่ามันจะสามารถที่จะ represent กลุ่มคนที่มีความหลากหลายได้มากขึ้นไปอีก วันนี้จริงๆที่เราตั้งใจมาหาว่าจุดตัดจุดพอใจร่วมกันคือตรงไหนจริงมันบอกได้ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น แต่อย่างหนึ่งที่เห็นวันนี้เลยเนี่ยคือฝั่งผู้ผลิตคอนเทนต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งซีรีส์เองทั้งฝั่งวรรณกรรมเองหรือทั้งฝั่งนักแสดงเองเนี่ยเรารู้สึกว่าเรายังมั่นใจว่าตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพราะว่าพลวัตของการเติบโตของคอนเทนต์ตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากการเรียนรู้จากทั้งฝั่งเขียนผลิตและอย่างไรคือคนดูที่มีการฟีดแบ็กซึ่งกันและกันและนำเอาคำแนะนำหรือว่าคอมเมนต์ต่างๆมาพิจารณากันอยู่ตลอดเวลาอันนี้พูดอย่างนี้ได้ถูกต้องไหมฮะ ใช่ครับ เราเชื่อว่าตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ของการเปิดโอกาสให้ได้แสดงความคิดเห็นฟังกันแล้วก็เรียนรู้กัน แล้วก็นี่คือการเติบโตของคอนเทนต์ซีรีส์ทั้งวายทั้งแซฟฟิกทั้งจูริต่างๆเลยวันนี้ขอบคุณ
ทุกๆสปีกเกอร์ของเรามากๆนะคะ เอาวันนี้ดีใจที่ได้คุยกับทุกคนเราเชื่อว่าเมื่อกี้จอร์จพูดมาประโยคนึงอะน่ารักมากที่บอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้รู้สึกเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่เราจะมีความสุขกับผู้คนคือการที่เราได้ทำความเข้าใจคนที่อาจจะมีความคิดพื้นเพหรือว่าความเชื่ออะไรที่ไม่เหมือนกันแต่อย่างน้อย มันได้เปิดโอกาสให้ได้พูดคุยกัน แล้วก็เข้าใจกันนะคะนี่แหละที่ว่านี่คือความภาคภูมิใจ และนี่คือพรายมันของพวกเราชาว GMTV นะคะขอบคุณสำหรับการติดตาม GMTV Special Talk Pride 2024 นะคะไม่ต้องรอจนถึงมิถุนายนปีหน้าเนาะเราเชื่อว่าระหว่างทางเราเปิดโอกาสที่จะให้ได้พูดคุยกันได้เสมอนะคะวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ Happy Pride มันทุกคน